ากาศร้อนมหาโหดจริงๆค่ะท่านผู้ชมแดดเปรี้ยงมากเลยดูสิคะเนี่ยแดดแรงมากใครเป็นวัยทองนะคะที่ทรมานอยู่แล้วทรมานหนักขึ้นไปอีกค่ะใครอยากทราบทางออกหยุดทรมานจากวูบวาบวัยทองดูในคลิปนี้เลยนะคะสวัสดีค่ะรายการไลฟ์ทอล์กกับดรแคทอาจารย์แพทย์หญิงพินุธัญญาหารจากเพจดรพงศธรค่ะตอนนี้นะคะเราเข้าสู่พฤษภาคมแล้วนะคะแต่อากาศก็ยังคงร้อนมากๆแบบร้อนมหาโหดจริงๆเลยปกติฤดูนี้นะคะเราน่าจะเข้าใกล้ฤดูฝนนะคะเด็กๆใกล้จะเปิดเทอมแล้วอากาศมันก็ควรจะเย็นลงนะคะแต่ตอนนี้อุณหภูมิก็ยังพุ่งสูงปรี๊ดอยู่ตลอดเลยนะคะซึ่งพอเข้าสู่หน้าร้อนเนี่ยค่ะคนที่เป็นวัยทองนะคะจากเดิมที่เขาทรมานมากอยู่แล้วนะคะมีอาการวูบวาบเหงื่อแตกพอเข้าสู่ช่วงนี้นะคะซึ่งมันร้อนมหาโหดขนาดนี้อาการต่างๆมันก็จะยิ่งทวีคูณเพิ่มขึ้นเป็น2 เท่า 3 เท่านะคะถ้าใครนะคะอยากทราบทางออกต้องติดตามเลยนะคะวันนี้หมอมี3เคล็ดลับทางออกสำหรับคนที่มีอาการวูบวาบในวัยทองนะคะซึ่งภาษาอังกฤษนะคะวูบวาบในวัยทองเราจะเรียกคำว่า hot flush นะคะคำว่า hot flush ก็คือมันจะเป็นร้อนวูบวาบนะคะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะคะอาการมันจะเป็นแบบนี้ค่ะอยู่ดีๆเราก็จะรู้สึกร้อนแบบเริ่มจากบริเวณใบหน้าก่อนเลยนะคะหน้านอกจากร้อนแล้วจะแดงด้วยนะคะแล้วก็ตรงมาตามแขนขาหลังจากนั้นนะคะก็จะเริ่มเหงื่อออกค่ะ sweating เหงื่อออกมาเต็มเลยนะคะเหมือนเราอยู่ในที่ร้อนจัดๆทั้งที่เราอาจจะในห้องแอร์ด้วยซ้ำนะคะหลังจากนั้นนะคะพอเราเหงื่อออกเสร็จร่างกายก็จะเริ่มเย็นลงนะคะแล้วเราจะเข้าสู่อาการหนาวสั่นขึ้นมาทันทีค่ะใครเป็นอย่างนั้นอยู่นะคะยกมือขึ้นหรือคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะเป็นการร่วมพูดคุยกันนะคะเพราะว่าหมอเชื่อเลยค่ะว่าในคนที่ติดตามเราอยู่เนี่ยมีหลายคนเลยนะคะที่เข้าสู่วัยทองนะคะคนไข้วัยทองที่มีอาการวูบวาบก็จะมีอาการอย่างที่หมอพูดไปเมื่อสักครู่ค่ะเดี๋ยวร้อนนะคะเหงื่อแตกแล้วสักพักก็จะหนาวสั่นเพราะอะไรนะคะวันนี้มีคำตอบให้ฟังค่ะเพราะว่าเมื่อเราเข้าสู่วัยทองนะคะเราจะขาดฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยมันจะมีผลไปสู่สมองของเราเพื่อที่จะควบคุมการอุณหภูมิของร่างกายนะคะในภาวะปกติเนี่ยคนเราจะสามารถควบคุมอุณหภูมิร่างกายได้แต่ถ้าเราขาดเอสโตรเจนนะคะการควบคุมอุณหภูมิกายของเราเนี่ยมันจะเสียไปอย่างมากเลยปกติคนเรานะคะถ้าอุณหภูมิกายเราร้อนขึ้น 0.4 องศาอย่างเช่นเราออกไปตากแดดไปข้างนอกบ้านร่างกายมันถึงจะเริ่มระบายความร้อนนะคะแต่คนที่เป็นวัยทองยังไม่ทันจะถึง 0.4 องศาแค่เปลี่ยนนิดเดียวค่ะ 0.1 องศาหรือน้อยกว่านั้นสมองเริ่มสั่งงานแล้วว่าให้ระบายความร้อนเดี๋ยวนี้นั่นแหละมันทำให้เรารู้สึกร้อนเผาไปทั้งตัวแล้วก็เริ่มมีเหงื่อออกเป็นการระบายความร้อนค่ะแล้วพอเราเหงื่อออกเสร็จเราหนาวเพราะว่าจริงๆแล้วร่างกายเราไม่ได้ร้อนพอเราเอาความร้อนออกไปเนี่ยเราก็เลยจะหนาวสั่นนะคะมีอาการขนลุกได้นั่นแหละค่ะคือสาเหตุที่ว่าทำไมคนเป็นวัยทองถึงมีอาการเหงื่อออกร้อนวูบวาบแล้วก็หนาวสั่นตามมาเพราะว่าเนื่องจากเอสโตรเจนของเขาหมดไปค่ะเสียน้อยลงหรือว่าหมดไปซึ่งเอสโตรเจนเนี่ยมันเป็นตัวที่จะเข้าไปทำส่งสัญญาณไปที่สมองเพื่อที่จะให้สมองเราเนี่ยสามารถควบคุมอุณหภูมิร่างกายนะคะปรับตัวกับอากาศที่ร้อนดังนั้นถ้าเราขาดฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยสมองส่วนนี้เราก็จะทำงานได้ไม่ดีนะคะมันก็จะเกิดอาการอย่างที่ว่านะคะถ้าใครเป็นอยู่นะคะต้องตามต่อเลยค่ะเอากระดาษมาจดนะคะว่า3ทางออกนะคะเมื่อเราเกิดอาการวูบวาบเหงื่อออกในวัยทองเราจะทำยังไงได้บ้างนะคะเป็นการทบทวนให้ฟังค่ะว่ามีวิธีอะไรบ้างบางท่านพอฟังแล้วเหมือนเรารู้แล้วนี่แต่ว่าบางท่านลืมค่ะบางท่านนึกไม่ถึงเลยว่ามันวิธีง่ายๆอย่างนี้เองเหรอที่ฉันจะหายวูบวาบนะคะมาสู่ทางออกที่1เลยนะคะทางออกที่1ก็คือการออกกำลังกายนะการออกกำลังกายเนี่ยมันจะช่วยทำให้การไหลเวียนของเลือดเราดีขึ้นค่ะท
ทำให้ระบบประสาทส่วนปลายทำงานได้ดีขึ้นรวมไปถึงการหลั่งเหงื่อต่างๆระบบอัตโนมัติต่างๆทำงานได้ดีขึ้นซึ่งตรงนี้แหละมันมีส่วนช่วยในการระบายความร้อนของร่างกายค่ะและเป็นการลดความเครียดให้กับคนที่เป็นวัยทองได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากที่จะลดภาวะวูบวาบเหงื่อแตกเนี่ยเราต้องออกกำลังกายนะคะซึ่งจะออกแบบไหนก็ได้ค่ะอยู่ที่ความชอบนะคะบางคนชอบแบดมินตันเทนนิสวอลเลย์บอลการวิ่งการไปฟิตเนสหรือว่าการว่ายน้ำหรือแม้แต่การวิ่งอยู่ที่บ้านอันนี้คือสามารถทำได้หมดนะคะแนะนำว่าทำตามที่เราชอบไม่จำเป็นต้องตามใครนะคะถ้าใครชอบเป็นกลุ่มทำเป็นกลุ่มถ้าใครชอบเดี่ยวทำเป็นเดี่ยวนะคะออกกำลังกายที่ดีได้ประโยชน์ก็คืออยู่ที่30นาทีต่อครั้งนะคะสัปดาห์ละ 3-5 วันนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครยังไม่ได้ออกกำลังกายหรือเป็นคนที่มีที่เขาเรียกกันว่า sedentary lifestyle ก็คือเป็นคนที่ไม่ออกกำลังกายวันๆทำแต่งานรับประทานอาหารแล้วก็นอนแล้วก็ไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะคะอันนี้อยู่ในกลุ่มที่มีความเสี่ยงนะคะแล้วมีโอกาสที่จะวูบวาบวัยทองรุนแรงขึ้นดังนั้นคุณควรออกกำลังกายนะคะต่อมาข้อ2แล้วนะคะ Mind and Body Therapy นะคะคือเป็นการใช้ใจรักษาโรคทางกายนั่นเองนะมีวิธีอะไรบ้างนะคะก็คือการทำสมาธิการทำสมาธิเนี่ยถือเป็น Mind and Body Therapy แบบหนึ่งนะคะการทำสมาธิก็คือการเพ่งกำหนดจิตแล้วก็ลมหายใจเข้าออกนะคะตรงนี้แหละอันที่1เลยมันจะช่วยเรื่องเกี่ยวกับการใช้สมองของเรานะคะผ่อนคลายความเครียดแล้วก็สามารถที่จะปรับตัวนะคะกับสิ่งต่างๆที่เปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะในวัยทองความเสื่อมต่างๆรวมไปถึงระบบการควบคุมอุณหภูมิกายนะคะก็จะสามารถดีขึ้นได้นะคะรวมไปถึงเราก็จะมีการคิดในแง่บวกปรับตัวได้ง่ายขึ้นนอกจากการนั่งสมาธิแล้วนะคะโยคะค่ะโยคะก็จะเป็น Mind and Body Therapy อย่างหนึ่งถ้าใครนะคะเคยเล่นโยคะก็จะเห็นว่ามันต้องมีการหายใจเข้าออกกำหนดลมหายใจเหมือนกันนะคะจะเห็นว่ามันก็เป็นตัวหนึ่งที่จะช่วยในเรื่องของสมาธิแล้วนอกจากโยคะเนี่ยมันนอกจากจะช่วยเรื่องของการ Mind and Body Therapy แล้วเนี่ยมันยังเป็นการออกกำลังกายที่ดีอย่างหนึ่งนะคะถ้าเกิดใครเล่นโยคะได้นะคะเล่นโยคะเนี่ยมันจะช่วย2เด้งเลยนะคะสำหรับเรื่องของการออกกำลังกายและเรื่องของการใช้ทางด้านจิตใจรักษาเรื่องอาการวูบวาบนะคะซึ่งทั้ง2ข้อเนี่ยมันมีการวิจัยรับรองอยู่แล้วค่ะว่าสามารถลดอาการวูบวาบเหงื่อแตกในคนไข้วัยทองได้นะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่า2วิธีนี้ไม่ยากเอาไปใช้ได้เลยนะคะต่อมาค่ะเป็นเคล็ดลับข้อสุดท้ายแล้วค่ะเคล็ดลับข้อที่3คือการที่เราเลือกเสื้อผ้าสวมใส่ให้ถูกต้องนะคะถ้าเราอยู่ในประเทศที่ร้อนหน้าร้อนแล้วเรายังเป็นวัยทองด้วยเนี่ยเสื้อผ้าที่ควรใส่ก็คือจะเป็นเสื้อผ้าที่โปร่งสบายค่ะเน้นว่าตัวผ้าเนี่ยจะต้องสามารถระบายความร้อนได้ดีอย่าใส่เสื้อผ้าหนาหรือเสื้อผ้าที่อับจริงๆกางเกงยีนพวกนี้ค่ะอาจจะลำบากไปสักนิดนึงสำหรับวัยทองและหน้าร้อนนะคะแนะนำว่าอาจจะเป็นผ้าฝ้ายหรือผ้าอะไรที่สามารถระบายความร้อนได้ดีค่ะแล้วไม่จำเป็นว่าจะต้องแบบเปิดเผยเนื้อหนังมากมายนะคะสามารถใส่เสื้อมีแขนใส่ขายาวได้แต่ขอให้เป็นเสื้อผ้าที่สามารถระบายความร้อนได้อย่าหนาเกินไปนะคะเนี่ยแหละค่ะเวลาการที่เราเลือกเสื้อผ้าให้เหมาะกับอากาศแล้วก็โรคของเราเนี่ยโรคที่เราเป็นนะคะอากาศที่มันร้อนเนี่ยมันก็ลดลงนะคะฮอตฟลัชต่างๆก็ลดลงได้ค่ะเห็นไหมคะนี่คือเป็น3ทางออกที่จะช่วยเรื่องอาการวูบวาบในวัยทองนะคะแต่ฟังดีๆนะคะถ้าเกิดท่านผู้ชมนะคะทำทั้ง3ทางที่หมอพูดไปแล้วยังไม่ดีขึ้นนั่นแสดงว่าคุณเป็นหนักแล้วค่ะคุณจะต้องหาทางออกด้วยการไปพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่รู้จริงทำจริงในด้านนั้นๆนะคะสำหรับวันนี้ค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็สามารถกดไลค์และกดแชร์ได้ค่ะเป็นกำลังใจให้หมอนำความรู้ดีๆมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมอย่างต่อเนื่องนะคะและอย่าลืมนะคะกด subscribe นะคะดร.พงศธร Healthy Beauty Channel ค่ะในนั้นนอกจากเรื่องวัยทองแล้วยังมีอีกมากมายหลายอาการหลายโรคนะคะ
รับรองว่าต้องมีสักอย่างหนึ่งที่ตรงกับอาการที่คุณเป็นอยู่นะคะสำหรับวันนี้ค่ะขอให้ทุกท่านนะคะสุขภาพแข็งแรงสวัสดีค่ะ